สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยากนำกระพุนแห้งนะคะมาให้เพื่อนๆรับชมกันค่ะเพื่อนๆเคยทานหรือเคยเห็นกันหรือเปล่าคะก่อนทานกระพุนแห้งนะคะเราต้องไปเอาน้ำล้างให้กระพุนเนี่ยไม่เค็มนะคะล้างจนฝ่ามันจะหายเค็มนะคะเสร็จแล้วเราก็นำไปลวกค่ะต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะคะคลิปนี้นะคะฝนตกตลอดเลยที่อัดคลิปค่ะเพราะว่าครัวเป็นครัวบ้านๆโอเพนนี่ค่ะเป็นแบบครัวบ้านๆเปิดเลยเนี่ยค่ะวันนี้มาแนะนำกระพุนแห้งค่ะอาจจะมีเสียงฝนนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะกระพุนแห้งนะคะเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะอันนี้ล้างไปได้หลายน้ำแล้วนะคะก็จะล้างอีกให้มันหายเค็มอะค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปลวกนะคะเพื่อที่จะทานกับน้ำพริกถั่วค่ะตำเป็นน้ำพริกกระพุนนะคะนี่เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะน้ำพริกถั่วค่ะตำน้ำพริกถั่วเพื่อจะกินกับกระพุนแห้งนะคะที่ตองเกลือมานะคะกระพุนนี่จะต้องนำไปลวกก่อนนะคะแล้วค่อยทานนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาล้างกันอีกนิดนึงเพื่อให้หายเค็มน่ากินไหมคะไม่โฟกัสนี่ค่ะน่ากินไหมคะเพื่อนๆเวลาทานกระพุนนะคะกระพุนแห้งเนี่ยกุ๊บเลยอร่อยมากค่ะเพื่อนคะกระพุนนี้นะคะแห้งเนี่ยเราก็นำไปยำได้ด้วยนะคะเราก็นำไปลวกก่อนเหมือนกันนะคะแล้วก็เราก็มายำแบบปกติเลยอะค่ะตอนนี้เราก็รอน้ำเดือดนะคะที่จะลวกกระพุนระหว่างนั้นเราก็อุ่นแกงส้มไปด้วยเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะนี่คือลูกมะห่าค่ะที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาทำแกงส้มมานะคะใส่กับปลาค่ะก็ปลาใหญ่อยู่นะเราลวกกระพุนเลยค่ะข้าวเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเวลาทานก็เราก็จะฉีกตามที่ขนาดพอคำนะคะกินกับตัวน้ำพริกเลยอร่อยมากเลยค่ะวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ